คุณอนิคะฉันเอากำไรมาให้คุณค่ะ คุณจะให้ผมทำไม ผมไม่ได้อยากได้สักหน่อย อยากได้หรือว่าไม่อยากได้เนี่ยไม่สำคัญนะคะ ฉันแค่อยากให้คุณพกติดตัวเอาไว้ ผมเป็นผู้ชายนะ คุณจะให้ผมใส่กำไรแบบนี้เหรอ ฉันรู้ว่าคุณแมนมาก แต่ฉันไม่ได้บอกให้คุณใส่ซะหน่อย คุณพูดอย่างกับว่ามันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ คุณจะใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง ฉันแค่อยากให้คุณพกติดตัวเอาไว้อะฉันขอ แล้วคุณนัดตีพบไว้ที่ไหนล่ะ เขานัดที่บ้านของเขาค่ะ ที่ถามเนี่ยหึงหรือเปล่า เปล่าสักหน่อย ผมก็แค่ถามไปงั้นแหละ ผมรู้นะว่าคุณดูแลตัวเองได้ ไม่หึงแน่นะ แอป CS3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลย ไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe เอาไว้นะคะ